ดูต่อนะฮะอย่างรวดเร็วครับไม่อยากให้ตกหล่นนะครับเพราะว่าถ้าคนอยู่ในน้ำเนี่ยมันเดือดร้อนนะฮะอย่างกรณีเพชรบูรณ์ล่าสุดเนี่ยน้องไบรท์ฮะก็ปรากฏว่ายังต้องขนของหนีน้ำกันจ้าละวันเพราะน้ำป่าหลากเมื่อคืนที่ผ่านมาที่เทศบาลตลาดเทศบาลดงขุยอำเภอชนแดนเพชรบูรณ์น้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ทะลุเข้าท่วมในเทศบาลอย่างรวดเร็วกว่า300หลังคาเรือนโดยเฉพาะบริเวณตลาดลาวซึ่งเป็นย่านเศรษฐกิจค่ะชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพค้าขายก็ทรัพย์สินจำนวนมากเสียหายเพราะขนของหนีน้ำไม่ทันคุณลุงประเทืองปิ่นทองต้องยอมเปิดประตูบ้านเพื่อให้น้ำไหลผ่านกลางบ้านไม่งั้นมันจะพาบ้านไปทั้งหลังเนี่ยนะฮะใช่ค่ะคือรักษาตัวบ้านเอาไว้ไม่งั้นบ้านจะพังค่ะแล้วคุณลุงก็บอกก็เป็นอย่างนี้มาหลายปีแล้วนะคะเดี๋ยวถ้าได้เห็นภาพบ้านเปิดประตูให้น้ำมันทะลุไปนั่นแหละฮะถ้าไปปิดขวางเดี๋ยวบ้านพังได้เหมือนกันนี่แหละฮะคือสถานการณ์น้ำท่วมที่ตลาดเราในเขตเทศบาลดงขุยแม้ว่าจะเกิดขึ้นทุกปีก็จริงแต่ปีนี้ชาวบ้านเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ารุนแรงกว่าทุกปีค่ะโรงพักก็ถูกน้ำท่วมนะคะเปิดให้บริการประชาชนไม่ได้เพชรบูรณ์ตอนนี้เนี่ยมีเมืองหนองไผ่แล้วก็ชนแดนนะฮะท่านผู้ชมฮะ3 อำเภอกำแพงเพชรนะฮะน้ำป่าจากคลองลานและปางศิลาทองเข้าท่วมเขตพื้นที่ตำบลวังไซอำเภอของขลุงซึ่งเป็นแหล่งรับน้ำพื้นที่การเกษตรบ้านเรือน500หลังคาเรือนถูกตัดขาดแล้วนะฮะนี่ฮะอันนี้ที่กำแพงเพชรที่ชัยนาทครับทุกผู้ชมฮะตำบลเนินขามน้ำทะลักซ้ำโรงเรียนกับวัดจมน้ำเกือบเมตรหนึ่งบางจุดนี่ที่มันเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำก็2 เมตรเลยนะคะถนนในหมู่บ้านหลายจุดก็ขาดค่ะเพราะว่ากระแสน้ำมันแรงมีน้ำจาก2 ส่วนคือน้ำจากเขากับน้ำจากลำห้วยและไม่น่าเชื่อนะครับทุกผู้ชมครับว่าสุพรรณบุรีแม่น้ำท่าจีนทะลักท่วมบ้าน2 ฝั่งและถนนบางสายแล้วในเขตเมืองสุพรรณบุรีเนี่ยนะฮะหลังจากฝนตกหนักติดต่อกันหลายวันระดับน้ำในแม่น้ำท่าจีนเพิ่มอย่างรวดเร็วแต่ก็นี่ฮะเริ่มท่วมนะฮะท่านผู้ชมฮะแต่ก็คงจะเร่งหาทางแก้ไขปัญหาตอนนี้เดินเครื่องสูบน้ำขนาดใหญ่28 เครื่องสูบน้ำออกจากพื้นที่เศรษฐกิจค่ะแม่น้ำท่าจีนขณะนี้เข้าท่วมถนนสายสุพรรณบางปะม้าสายเก่าวัดมเหยงและโรงเรียนวัดมเหยงในพื้นที่เมืองสุพรรณบุรีน้ำท่วมสูงสักประมาณ40 เซนระยะทาง800 เมตรรถเก๋งผ่านไม่ได้นะคะ